นอกจากการสนับสนุนช่องของเรานะครับผ่านการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe นะครับผมปัจจุบันนะครับผมช่องของเราได้เปิดช่องทางใหม่ๆนะครับผมเพื่อให้ผู้ชมนะครับผมและแฟนๆของช่องนะฮะสามารถให้การสนับสนุนช่องเล็กๆช่องนี้นะครับให้ได้ไปต่ออย่างต่อเนื่องนะครับและมั่นคงนะครับผมด้วยระบบสมาชิกนะครับผมที่ช่องเราเพิ่งเปิดขึ้นมานะฮะซึ่งทุกคนสามารถที่จะกดสมัครนะครับผมสมาชิกนะครับผมที่ปุ่มจอยนะครับผมหรือปุ่มสมัครสมาชิกนะครับผมที่มุมขวาล่างใต้คลิปนะครับผมหรือมุมขวาบนในหน้าต่างของช่องนะครับผมเพียงเดือนละ50 บาทเท่านั้นนะครับผมโดยมีสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นตราประทับแสดงระดับหลังชื่อนะครับผมเป็นรูปเรือชิปเปอร์ที่ออกมาแบบอย่างสวยงามนะครับผมพร้อมกับอีโมจินะครับเป็นรุ่นพี่แฮมชิปเปอร์นะครับผมสุดน่ารักนะครับซึ่งใช้ในการพูดคุยนะครับผมในช่องคอมเมนต์พร้อมสิทธิพิเศษต่างๆมากมายที่กำลังจะตามมาในอนาคตนะครับผมอีกอย่างหนึ่งคือทั้งการชมคลิปแบบ Exclusive นะครับก่อนใครนะครับผมหรือโอกาสที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในอนาคตนะครับผมก็สำหรับสมาชิกเท่านั้นนะครับผมที่เก็บสิทธิ์นี้เอาไว้ให้กับทุกๆท่านนะครับแต่หากระบบสมาชิกยังไม่หนำใจนะครับผมเรายังมีช่องทางอื่นให้สนับสนุนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบซุปเปอร์แตงนะครับผมซึ่งหากผู้ชมเนี่ยเจอสัญลักษณ์นะครับรูปหัวใจนะครับผมที่มีดอลลาร์ไซน์นะครับผมหรือสัญลักษณ์รูปเงินดอลลาร์อยู่เนี่ยข้างใต้คลิปใดคลิปหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะคลิกนะครับผมเพื่อโดเนทนะครับผมแทนคำขอบคุณนะฮะเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องได้นะครับหรือจะเป็นการโดเนทนะครับผ่านบัญชีธนาคารนะครับผมซึ่งได้ใส่รายละเอียดเอาไว้แล้วนะครับข้างใต้คลิปนี้นะครับผมเอาไว้ที่คำบรรยายใต้คลิปนอกจากนั้นนะครับผมเรายังได้เปิด Line Open Chat นะครับซึ่งชื่อว่า ACS Channel Family นะครับผมก็เลยขอเชิญชาวช่องทุกคนนะครับผมเข้าร่วมห้องแชทได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับผมเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนข่าวสารกันนะครับผมในครอบครัวของเราและผมได้จัดทำสติกเกอร์ลายรุ่น Lovely พี่แฮมนะครับชิปเปอร์นะครับเอาไว้เป็นสติกเกอร์ที่ใช้พูดคุยกันด้วยนะครับจะได้ใช้คุยกันในกลุ่มก็น่ารักดีนะครับผมหรือจะเอาไปใช้คุยกับเพื่อนๆส่วนตัวก็ได้นะครับไม่ติดอะไรเลยนะครับผมตั้งใจทำออกมามากๆนะฮะเพียงชุดละ35 บาทเท่านั้นนะครับผมใช้ได้ตลอดชีพนะครับผมก็หวังว่าทั้งหมดนี้นะครับผมจะเป็นเรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับช่องของเราและชาวช่องของเราทุกคนนะครับผมเพื่อมุ่งหน้าต่อไปสู่ปี 2023 ปีนี้และก้าวต่อไปด้วยกันอย่างมั่นคงนะครับผมอย่าลืมสนับสนุนกันนะครับขอบคุณครับวันนี้นะครับผมกับช่อง ATS Channel นะก็อยู่กับพี่แฮมนะครับกับการ recap นะฮะปาฏิหาริย์รัก100 ปี Century of Love นะครับผม EP 1 แล้วก็ 2 มารวบยอดเลยจริงๆเนี่ยพี่แฮมอัด reaction ไปแล้วด้วยนะแต่เก็บไว้ก่อนอัดเก็บไว้ยังไม่เอามาตัดเพราะว่าไม่รู้ว่าลงได้แค่ไหนหรือลงได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับเก็บไว้ก่อนแต่เราก็คือดูจบปุ๊บเรามารีแคปกันต่อเลยนะครับผมว่าพาร์ทนี้จะเป็นพาร์ทการรีแคปนะครับพูดคุย EP 1 EP 2ที่มันเกิดขึ้นทีนี้พี่แฮมบอกนิดนึงก่อนว่าด้วยความที่พี่แฮมมีการดู EP 1 EP 2พร้อมกันเลยแล้วก็อาจจะไม่ทำรีแคปเป็นแบบมีภาพเรียงเป็นซีนอะไรเงี้ยนึกซีนไหนออกก็อาจจะเอาซีนนั้นมาแปะนะครับเพราะฉะนั้นก็หวังว่าจะเข้าใจด้วยแล้วด้วยความที่คลิปที่รีแคปเนี่ยน่าจะยาวมากๆพี่แฮมอาจจะไม่ได้เอาภาพมาแปะเยอะเท่ากับที่ทุกครั้งที่เคยทำตอนรักไม่รู้ภาษานะฮะด้วยความที่มี2 EP เนาะถ้าแปะทุกแบบแปะละเอียดยิบเนี่ยคงเหนื่อยมากๆขอโทษด้วยนะครับเพราะว่าด้วยความที่เวลามีจำกัดจริงๆเดี๋ยวขอเป็นการรีแคปแล้วก็พูดคุย EP 1 EP 2 ไปเลยเพราะฉะนั้นแล้วก็แบบอาจจะไม่ได้เรียงซีนกันอาจจะมีการหยิบตรงนั้นตรงนี้ขึ้นมาพูดทีละประเด็นนะฮะเท่าที่นึกออกนะเพราะฉะนั้นก็ขอโทษด้วยถ้าสมมุติว่ามันไม่เป็นการเป็นไม่ให้ลำดับเป็นขั้นเป็นตอนแล้วก็ไม่ได้มีภาพประกอบนะฮะก็ขอบคุณที่ทุกคนจะเข้าใจแล้วกันนะหวังว่าทุกคนจะเข้าใจแล้วกันนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวมารีแคปกันดีกว่า EP 1 2เจออะไรกันบ้างนะครับผมพยายามจะเล่าตั้งแต่ต้นมาจนถึง EP 2แล้วกันแล้วก็ป๊อปอัพตรงไหนขึ้นมาเดี๋ยวจะมาคุยกันโอเคต้องชมก่อนเลยว่าสนุกมากจริงๆเปิดมา2 EP แรกคือแบบจริงๆถ้าสนุกตั้งแต่ EP แรกแล้วพอดู EP 2อีกก็รู้สึกว่าสนุกมากๆเลยรู้สึกแบบเขาทำดีอ่ะคือ1บทดี2คือเขียนให้มันมีความเป็นวายผสมกับแบบเมโลดราม่าแล้วก็มีความแบบน่าตื่นเต้นของความเป็นละครอยู่ในนั้นสำหรับรู้สึกว่าบทดีมากๆอาจจะเป็นบทที่รู้สึกแบบมันว้าวตรงที่ว่าเราเหมือนกับเราดูซีรีส์เกาหลีประมาณนึงนะมันจะเหมือนกับว่ามีความแบบหินวิเศษอยู่กันมาเป็น100 ปีมีอะไรฟีลลิ่งแบบเนี้ยฟีลลิ่งเหมือนเรากลิ่นอายเหมือนดูพวกกอบลินเหมือนดูพวกโฮเทลเดลูน่าอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกคือแบบมันมีความฟีลลิ่งของเกาหลีอยู่ในนั้นมีกลิ่นอายของเกาหลีรวมถึงความแบบมันมีความแบบจีนผสมด้วยซึ่งเรารู้สึกว่าคนเขียนบทนี้คือแบบเธอเก่งมากอ่ะคือสามารถที่จะดีไซน์ความรักที่มันต้องรอคอยรวมถึงความใส่ความเป็น Y หรือ BL ลงไปแล้วก็ใส่ความเป็นกิมมิคของแบบพลังวิเศษลงไปคือทุกอย่างมันดูแบบ
เชื่อแล้วก็ลงตัวแล้วก็ดูแล้วก็แบบลุ้นไปกับตัวละครอย่างเงี้ยสนุกมากๆโอเคทีนี้เรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมด้วยความที่คิดว่าทุกคนที่มาดูรีแคปแบบคงได้ดูตัวซีรีส์มาแล้วถ้าใครไม่ดูซีรีส์มาก่อนพูดเลยว่างงในสิ่งที่เราจะพูดต่อไปนี้นะฮะงั้นรีแคปของพี่แฮมจะไม่ได้ละเอียดเหมือนมาเล่าเรื่องว่ามีอะไรบ้างฉากนู้นฉากนี้ไม่นะคนที่มาดูรีแคปของพี่แฮมหวังว่าจะเป็นคนที่ดูมาก่อนแล้วและถ้าจะดูก็คือไปดูในช่องวันทุกวันพุธพฤหัสแล้วก็ย้อนหลังทาง Netflix นะครับโอเคมาพูดคุยกันเลยดีกว่าชอบตั้งแต่ตอนเปิดเรื่องแล้วนะครับผมคือเขาเล่ามาตั้งแต่การที่ว่าตัวละครอย่างซานเนี่ยรักกับวาดได้ยังไงถูกไหมฮะเกิดมาตั้งแต่สมัย100 ปีที่แล้วรักกับวาดก็คือเป็นความรักที่เกิดจากชนชั้นที่แบบว่าคนนึงเป็นแบบหนุ่มจีนที่อยู่เป็นแบบเด็กสันเจ้าไม่ได้มีกระตังอะไรเท่าไหร่นะเกิดคนนึงเป็นลูกเจ้าพระยานาหมื่นเกิดความรักขึ้นมาแต่เป็นความรักที่เหมือนกับเขาถูกวางตัวให้เป็นคู่ครองของใครสักคนหนึ่งอยู่แล้วซึ่งคนนั้นก็เล่นโดยปอนนะฮะซึ่งถูกวางตัวเป็นคู่ครองกันอยู่แล้วแต่เกิดความรักกับหนุ่มคนนี้ก็คือซานนั่นเองสุดท้ายก็ซานก็พาหนีงานแต่งงานนะฮะหนีงานแต่งงานมาเสร็จแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นคือระหว่างนั้นก็ถูกตามล่านะครับผมโดยคุณหลวงตามล่ามาเสร็จแล้วก็มีการยิงเนี่ยต้องการจะยิงซานสุดท้ายเนี่ยวาดรับเอาไว้วาดก็เลยเสียชีวิตแต่ก่อนนั้นน่ะมันมีการที่เหมือนกับตัวของซานถูกใส่ร้ายใส่ความอยู่แล้วตัววาดก็ช่วยซานไว้เป็นเหมือนผู้มีพระคุณของซานถูกไหมฮะซึ่งตอนนั้นเนี่ยโดนยิงมาแล้วก็มาหานะครับผมสินแสที่ตัวของสันเจ้าตัวสันเจ้าเนี่ยก็เป็นสันเจ้าประจำของเทพหนีวานะครับซึ่งคนที่ดูแลสันเจ้าเนี่ยก็มีหินวิเศษซึ่งว่าหิน54นะเป็นหินที่แบบอยู่ในตำนานของเทพเจ้าหนีวาเป็นหินที่เอาไว้อุดรอยรั่วของสวงสวรรค์อะไรแบบนี้ตอนที่เกิดตำนานขึ้นมาซึ่งหนีวาเนี่ยก็จะอยู่ในตำนานเดียวกับของห้องศิลป์นะครับผมเราจะเห็นตำนานนี้ตอนที่เขาแบบว่าส่งปีศาจจิ้งจอกลงมาทำลายโลกมนุษย์นะครับในสมัยราชวงศ์โจวซึ่งตอนนั้นก็จะเป็นแบบถ้าใครดูตำนานห้องศิลป์บ่อยๆของฝั่งหนังจีนอะไรอย่างเงี้ยก็จะคุ้นเคยกับองค์เทพองค์นี้ประมาณหนึ่งเลยทีเนี้ยไอ้เต้าหิน54เนี่ยก็มีเศษเสี้ยวของหินเนี่ยเก็บมาตั้งแต่สมัยโอ้โหกี่พันปีที่แล้วก็ไม่รู้จนมาถึงตอนนี้นะฮะซึ่งไอ้หินตัวนี้มันสามารถที่จะรักษาหรือฟื้นฟูร่างกายได้ต้องมีการแบบทำพิธีสวดมนต์ต้องมีคนที่สวดมนต์เป็นหรือทำพิธีเป็นซึ่งสืบต่อไปเป็นทอดคืออาจจะเป็นตระกูลสายตระกูลเนี่ยสินแสที่ดูแลเนี่ยมีวิธีการสวดหรือวิธีการใช้หินตัวนี้อยู่ซึ่งหินตัวนี้เนี่ยก็มีพลังอย่างนั้นจนตัวของวาดเองก็รู้ว่าหินมีพลังทีนี้พอวาดเกิดการโดนยิงขึ้นมาตัวของซานเนี่ยก็พยายามจะเอาช่วยวาดโดยการที่พาวาดมาที่มหาสินแสให้สินแสช่วยวาดไว้แต่สินแสก็ช่วยไม่ได้เพราะว่าหินจะสามารถรักษาคนที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วเท่านั้นคนที่ตายไปแล้วทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยวาดก็เลยจากไปแล้วนะทีนี้ตัวของซานเองรู้สึกว่าเขายังไม่ทดแทนคนมีพระคุณเลยแล้วเขาเป็นคนต้นเหตุทำให้ตัวของวาดตายเขาก็เลยเหมือนกับแบบขอร้องว่าทำยังไงก็ได้ให้ตัวของตัวสินแสช่วยเขาหน่อยหูขนาดถึงเอาหัวโขกพื้นฉากนั้นเป็นฉากที่หูเล่นดีมากคือตัวของต้าอู๋ก็คือเล่นแบบคือเล่นแบบรู้เลยว่าแบบทรงพลังมากฉากนั้นเล่นเสร็จแล้วเนี่ยก็คือตัวละครเนี่ยก็คือสินแสเนี่ยก็บอกว่าโอเคมันพอมีวิธีแหละจริงๆก็แบบดูเป็นแบบบทที่ค่อนข้างจะจับวางนิดนึงนะอารมณ์แบบจริงถ้าเป็นเราเนาะเราเป็นสินแสเราคงจะบอกว่าคนได้จากไปแล้วจงทำใจเราไม่สามารถที่จะยื้อชีวิตได้เราคงจะไม่อยู่ดีมาเสนอวิธีที่แบบว่าให้เธอรอ100 ปีหรอกเธอจะรอไหมคือมันเหมือนเป็นการเอ็กซ์เพร์เมนต์นิดนึงมันเหมือนกับการทดลองเข้าใจปะซึ่งเราในฐานะเป็นสินแสเป็นคุณหมอแล้วก็อยู่กับแบบเป็นอยู่กับศาลเจ้าเราควรทำให้คนปรงกับการใช้ชีวิตไงเราไม่ควรจะแบบไปเชียร์อัพว่าเธอฉันมีวิธีอยู่เป็น100 ปีแต่เธอทรมานทุกคืนเธอเอาเปล่าคือมันก็ไม่ใช่เนาะแต่ตอนนี้ก็อันนิดนึงบทมันถูกวางแบบนั้นว่าฉันมีข้อเสนอฉันเห็นใจความรักของเธอฉันเห็นการที่เธอแบบว่าต้องรอคอยรักเขามากๆแต่เธอไม่มีโอกาสได้ทดแทนเขาฉันก็เลยเสนอว่ามันมีวิธีอยู่หักหินศิลาออกครึ่งหนึ่งให้เธอกินลงไปบดเป็นผงซึ่งตอนบดเป็นผงเนี่ยใส่น้ำมาก็เทน้ำเข้าคอแล้วน้ำก็กระชอกออกปากหมดไม่รู้พลังมันเต็มเปี่ยมหรือเปล่าแต่ก็คือกินแบบนั้นไม่ได้นะกินคือเหมือนกินของดีแล้วหกออกนอกปากหมดก็น่าจะตีนิดนึงแต่ก็โอเคก็กินลงไปสุดท้ายได้พลังไปเรียบร้อยอยู่ในตัวส่วนหินอีกส่วนหนึ่งถูกเก็บใส่กล่องไว้แล้วก็มีการที่ด้วยความที่วาดยังเหมือนกับแบบเพิ่งตายเนาะเลยสามารถจะทำพิธีได้แล้วก็ประจวบเหมาะพอดีคือทำพิธีนั้นเป็นขึ้น15 ค่ำเดือน 3วันเกิดเทพเจ้าหนีวาพอดีอีกคือแบบมันจะลงตัวอะไรขนาดนั้นมันถูกวางบทเอาไว้เรียบร้อยแล้วก็เลยสามารถทำพิธีผูกดวงวิญญาณกันได้ว่าภายใน100 ปีเธอต้องเจอคุณวาดอีกครั้งหนึ่งเพราะการเจอครั้งนี้เธอต้องถูก
ให้ป้อนหินนะส่วนที่เหลือที่เก็บไว้เนี่ยเข้าไปในตัวเธอแล้วก็ทำพิธีอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สลายพลังของหินแล้วก็กลับมามีชีวิตปกติอีกครั้งแล้วก็อยู่คู่กับคุณวาดต่อไปซึ่งก็พูดง่ายๆคือเธอมีเวลา100 ปีในการตามหาคุณวาดแต่มาเมื่อไหร่เนี่ยไม่รู้หินจะเป็นตัวบอกสัญญาณเมื่อคุณวาดมาแล้วเนี่ยหินจะส่งแสงบอกนะครับผมซึ่งก็เป็นตามโชคชะตาว่าเทพเจ้าหนีวาเมื่อผูกจิตเอาไว้แล้วทั้งสองคนเทพเจ้าหนีวาจะประทานคุณวาดกลับมาเมื่อไหร่แค่นั้นเองซึ่งก็ยอมแลกนะครับผมอารมณ์เหมือนยอมขายวิญญาณนะครับยอมแลกกับพันธสัญญานี้กับเทพเจ้าหนีวาโดยการที่เราจะคงสภาพร่างกายแบบนี้ไปตลอด100 ปีไม่เจ็บไม่ป่วยเลยแต่ทุกๆเที่ยงคืนเนี่ยอาการบาดเจ็บทั้งหมดรอยแผลทั้งหมดจะขึ้นมาทำให้เราบาดเจ็บทรมานทุกๆเที่ยงคืนรวมถึงเมื่อพระจันทร์มันเป็นคืนเดือนดับทุกคืนเดือนดับเนี่ยร่างกายจะมีการฟื้นฟูตัวเองซึ่งมันฟื้นฟูเร็วมากๆแบบรีเจเนเรตเลยมากๆจนร่างกายกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเหมือนเป็นโคนันนะฮะก็ร่างกายกลับมาเป็นเด็กปุ๊บเลยซึ่งก็เป็นการพออยู่ร่างเด็กก็เหมือนได้ฟื้นฟูเร็วพอรุ่งสางขึ้นมาตอนเช้าก็จะกลับมาเป็นร่างโตใหม่อันนี้ก็จะเป็นพลังของหินนะซึ่งเขาก็จะเจอเหตุการณ์นี้มาตลอดร่วม100 ปีผ่านเวลาไปเรื่อยจนผ่านรุ่นของซินแสมาแล้ว4 รุ่นจนมาถึงรุ่นล่าสุดคือรุ่นของอาเต่าเนี่ยก็คือเรียนวิชาจากอากงอาม่ามาเนี่ยเรียนวิชาต่อมาเรื่อยจนสามารถที่จะคำนวณดวงดาวได้เลยว่าคนเนี้ยจะมาเจอคุณซานคุณว่าจะกลับมาวันไหนเวลาไหนเจอตอนไหนคือเก่งมากอยากจะรู้ว่าเรียนศาสตร์ไหนขอให้เต่าช่วยเปิดสอนหน่อยฉันจะไปเรียนนี่ฉันก็เรียนศาสตร์หมอดูอยู่อยากจะเรียนมากเลยว่าดูยังไงเวลาตกฟากกำเนิดมาถึงได้เป๊ะขนาดว่าเดินไป19,000แล้วจะเจอเขาแน่ๆในทิศนี้คือแบบเธอมันเลิศอะซึ่งก็อยากจะเรียนเหมือนกันแต่ก็โอเคไม่เป็นไรพูดเรื่องนี้ไปก่อนสุดท้ายก็คือรอมา100 ปีนะจนก็มันเป็นปีสุดท้ายแล้วที่มันเหมือนกับมันจะหมดเวลารอคอยแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงต่อไปมันจะโอกาสจะเจออีกไหมก็ไม่รู้นะซึ่งช่วงเวลาผ่านไปเนี่ยก็เป็นการเปิดตัวละครออกมาเยอะแยะเลยก็จะเห็นว่ามันถูกเป็นรุ่นหลานเหลนโหลนแล้วอะเป็นไกลมากแล้วอะจนเรียกแบบว่าเหล่าจั่วกงอะคือแบบไกลมากน่าจะห่างก็คือ4 รุ่นนะฮะผมปกติเราจะมีแค่อากงจั่วกงถูกไหมครับผมซึ่งอากงก็คือปู่และจั่วกงก็คือทวดและไปขึ้นไปอีกอะเหล่าจั่วกงอะไรเงี้ยก็คือสูงมากเทียบไปแล้วอะซึ่งตรงเนี้ยมันก็ทำให้เห็นว่าตอนเนี้ยเขาอยู่มาใช้ชีวิตแบบเนียนๆมา100 ปีมีลูกหลานมานะครับผมแต่ลูกหลานเนี่ยเข้าใจว่ามันไม่ใช่เป็นลูกหลานของตัวเขาจริงๆมันเป็นลูกหลานของมันเป็นลูกหลานของคนอื่นที่เป็นเหมือนญาติพี่น้องกันแล้วก็เหมือนกับเขามีศักดิ์เป็นอากงเป็นเหล่าจั่วกงของทุกคนนะครับผมก็เหมือนกับเป็นน้องพ่ออาจจะเป็นพี่ชายพ่ออะไรฟีลลิ่งแบบนั้นเพราะตัวเขาไม่ได้มีภรรยามีลูกกันเนาะแต่ก็ถูกแบบเหมือนเป็นต้นตระกูลแล้วกันอยู่กันมาแล้วทุกคนก็รู้ความลับนี้เพราะว่าทำไมถึงไม่แก่ไม่ตายทำไมถึงยังหน้าหนุ่มแบบนี้แต่ทุกคนก็เก็บความลับไว้แต่ในยุคนั้นน่ะมันเป็นยุคที่เหมือนกับมันยังเนียนๆไปได้ไงประวัติอะไรอย่างการลงประวัติเขาสามารถที่จะแบบขึ้นทะเบียนราษฎร์ทำมันเหมือนแกล้งตายขึ้นทะเบียนใหม่ได้ในยุคอดีตเนาะมันเหมือนกับเขาตายแล้วเกิดซ้ำตายแล้วเกิดซ้ำตายแล้วเกิดซ้ำแล้วก็เขาอาจจะโกงประวัติก็ได้นะว่าตอนนี้จริงๆเขาเป็นลูกของอากงคนนี้ก็ได้ที่เหมือนอาจูเรียกว่าอากงคืออาจจะแบบเหมือนกับเนียนเป็นพี่ชายอาจูก็ได้ในประวัติหรืออาจจะเป็นเนียนเป็นพี่ชายอาจูในการที่เวลาคนอื่นมาถามว่าคนนี้คือใครก็เนียนว่าเป็นพี่ชายอาจูแต่จริงๆแล้วประวัติการใช้ชีวิตของเขาเขาก็เหมือนมอบอำนาจให้คนอื่นไปทำแทนเพราะเขาไม่สามารถไปทำด้วยตัวเองได้อยู่แล้วเพราะว่าหน้าตาเขายังเด็กอยู่เลยถูกปะใครจะเชื่อว่าอายุ120 ปีมันไม่มีทางนะมันเป็นเพราะฉะนั้นน่ะมันก็เป็นไปได้ว่าเขาจะมอบอำนาจให้คนอื่นไปกระทำการแทนไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามทีนี้อันนี้เรื่องมันไม่ได้บอกนะแต่พี่พยายามจะคิดแบบนั้นทีนี้เนี่ยพอเป็นแบบนั้นก็จะเห็นมีตัวละครเยอะแยะเลยซึ่งทุกตัวละครเนี่ยที่แวดล้อมตัวของซานอยู่เนี่ยรู้ความจริงหมดไม่ว่าจะเป็นน้าสุชาตินะครับผมอากงอาม่าคุณรัฐนะฮะตัวของแบบอาจูอย่างเงี้ยคือทุกคนรู้ความลับหมดว่ามีศีล5 สีและอากงเนี่ยทุกๆเที่ยงคืนจะทรมานมากๆอยู่มาเป็นแบบนี้ตลอดเลยอากงเนี่ยเป็นแผลก็หายตลอดอะไรแบบนี้ซึ่งจริงๆมันไม่ได้หายไปแต่มันจะไปทรมานตอนกลางคืนมันแค่เหมือนกับถูกคืนสภาพเท่านั้นเองเพราะนั้นทุกคนรู้หมดยิ่งคนรู้เยอะยิ่งเริ่มไม่ดีแล้วถูกปะเราก็เริ่มมีรางสังหรณ์แล้วว่าแบบมันไม่ดีแน่ๆเลยการที่คนรู้ความจริงเยอะขนาดนี้แต่เราไม่รู้ว่าจับมือใครดมไม่ได้ว่าใครเป็นคนไม่ดีกันแน่ใครเป็นคนเอาความลับไปบอกนอกตระกูลเพราะว่าใน2 EP เนี่ยเราจะเริ่มเห็นแล้วว่ามีคนที่อยากได้พลังนี้อยู่เรื่องมันก็เป็นแบบนี้แหละใครเป็นพลังวิเศษใครก็อยากได้ถูกปะ
เป็นพลังอายุวัฒนาด้วยใครๆก็อยากได้เห็นเขาคืนสภาพมันก็ไม่รู้หรอกว่าการได้หินนี้ไปแล้วว่าจะทรมานตอนกลางคืนไม่มีใครบอกไงแต่รู้แค่ว่าหินเนี่ยช่วยชีวิตได้หายเจ็บหายป่วยได้ไอ้พวกคนป่วยที่มันเป็นคนมีกระตังมันก็ต้องอยากได้อยู่แล้วก็เปิดตัวมาใน EP 2นะครับว่ามันมีคนรวยที่จ้องอยู่ที่อยากจะได้พลังอันนี้ไม่รู้ไปสืบมาจากไหนแหละไม่รู้ได้ยังไงอาจจะเป็นฟังตำนานมาหรือว่าแอบส่องมาตั้งแต่ต้นตระกูลหรือคนที่อยากได้คนเนี้ยเขาต้นตระกูลเขาคือขุนหลวงที่รักกับตัวของวาดหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่แน่จุดประสงค์ของการนี้ก็คือฉันอยากได้พลังนี้มาอยู่กับฉันโดยที่ไม่รู้เลยว่าเงื่อนไขของการได้พลังนี้มันคืออะไรเพราะจริงๆแล้วอะพลังนี้อาจจะอยู่กับคนนอกตระกูลไม่ได้ก็ได้หรือต้องเป็นคนที่ทำพิธีได้ถึงจะได้พลังนี้ก็ได้แต่เขาไม่รู้ไงเขารู้แค่ว่าต้องเอาหินมาก่อนเพราะฉะนั้นก็คือหินคือสิ่งสำคัญก็เลยต้องตามล่าแต่ฝั่งอากงเนี่ยฝั่งซานเขาก็รู้ว่ามีคนต้องการพลังแบบนี้อยู่แต่เขาก็ต้องเก็บมันไว้เพื่อจะให้เขากินในจังหวะที่เขาได้เจอวาดแล้วถูกไหมก็เลยเก็บไว้ในห้องนิรภัยที่เป็นห้องลับอย่างดีถูกทุกกว่าจะเปิดห้องลับได้นะอาเต่าย้ายหนังสือไปไม่รู้กี่เล่มพูดเลยว่าใครมาเปิดก็เปิดไม่ได้นอกจากไปเอาปืนจี้หัวเต่าแล้วก็บอกเต่าช่วยเปิดให้หน่อยถึงจะเปิดได้ซึ่งฉันก็คิดว่าก็เป็นไปได้ที่อนาคตจะถูกเอาปืนจี้หัวแล้วให้ไปเอาของหรือมีใครโดนจับเป็นตัวประกันและเพื่อที่จะให้เอาของนี้มาให้ได้มีแน่นอนฟีลลิ่งหนังแบบนี้นะหนังดราม่ามันจะมีคนโดนจับเป็นตัวประกันโดนจับไปทำร้ายโดนขู่ฆ่าโดนทำนู่นทำนี่เพื่อจะให้แลกกับการที่เอาหินนี้มาให้ได้มันต้องมีอยู่แล้วแต่เรื่องมันยังไม่ถึงแต่มันก็เริ่มเปิดตัวร้ายมาแล้วทีนี้อาสุชาติอีกคนหนึ่งที่เข้ามาในชีวิตนะอาสุชาติเป็นญาติห่างๆดูเป็นตัวโกงมากๆเลยดูหน้าก็รู้แล้วนะฮะหน้าตัวโกงมาเลยนะฮะแต่เราก็ยังไม่บอกว่าเขาทำอะไรโกงแบบไหนยังไม่รู้เขาแต่ที่แน่ๆนะด้วยความที่ทุกคนถ้าสมมติจินตนาการว่าทุกคนรู้หมดว่าเหล่าจั่วกงจะตายในวันที่15เดือน3ถ้าไม่เจอคนวาดถ้าเราอยากได้สมบัติอาจั่วกงเราทำยังไง 1. ห้ามให้อาจั่วกงเจอคนวาดเพราะว่าถ้าอาจั่วกงไม่เจอคนวาดอาจั่วกงต้องตายตามอายุขัยแน่นอนง่ายนิดเดียวถูกปะเพราะฉะนั้นก็ทำยังไงก็ได้ให้อาจั่วกงไม่เจอคนวาดเลยคิดว่าคนร้ายมี2กลุ่มหนึ่งเนี่ยคือกลุ่มที่ต้องการดูว่ามาเอาศิลาตัว5สีอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มของคนในตระกูลเองก็ได้ที่หวังสมบัติหรือทั้ง2คนร่วมมือกันเพื่อหวังสมบัติอาจจะเป็นอสุชาติก็ได้ที่ร่วมมือว่าเอางี้ดิวกันนะเธอได้หินไปฉันไม่อยากได้หินฉันอยากได้เงินเธอเอาเงินมาให้ฉันจะขายข้อมูลนี้ให้เธอว่ามันมีหินตัวนี้อยู่และฉันน่ะจะห้ามให้ฉันจะช่วยเธอเองที่ไม่ให้อาจั่วกงได้คบรักกับอาวาสเพื่อจะให้หินเนี่ยมันยังคงอยู่และให้อาจั่วกงตายไปฉันก็ได้สมบัติจากตระกูลนี้ส่วนเธอได้หินไปมันอาจจะดีลกันเรียบร้อยแล้วก็ได้เพราะฉะนั้นสุชาติกับตัวร้ายอาจจะเป็นพวกเดียวกันก็ได้ไม่แน่เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าสุชาติพยายามจะยัดเยียดมากๆเลยแบบว่าเอาวีมันไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้ประมาณแบบนี้ถูกปะคือรู้สึกว่ามันมีอะไรบางอย่างอยู่ที่มันรู้สึกมันดูจงใจมากเกินไปตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราตั้งคำถามไว้นะเพราะฉะนั้นมันจะมีทั้งคนที่หวังสมบัติในตระกูลนี้รวมถึงคนที่หวังหิน5สีทีนี้กลับมาถึงเรื่องของตัวของวาดก็กลับมาเกิดใหม่จริงๆนะฮะกลายเป็นวีซึ่งชอบฉากตอนที่แบบไปหาวีมากคือแบบโอ้โหนับ9ไป19,000มาจากทิศนี้ตกลงมาโอ้โหผ้าคลุมแดงลงมาคือแบบพรหมลิขิตชัดๆเธอถ้าไม่คิดอะไรมากนี่คือพรหมลิขิตคือถ้าแบบเมื่อกี้ถ้าจะมองเล็บซีรีส์วายชัดๆนี่คือคนเขียนบทแบบมันใช่แล้วก็ต้องแบบรู้สึกว่าเทพเจ้าหนีวาก็พิสูจน์ตนเหมือนกันนะคือไม่ใช่แค่แบบว่าอยู่ดีจะส่งมาเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมให้รู้สึกว่าได้รักกันง่ายๆไม่ฉันก็ต้องพิสูจน์รักแท้สิเธอรอมา100 ปีรอได้ถูกป่ะรอได้เพราะฉะนั้นถ้ารักกับผู้ชายจะเป็นไรก็พิสูจน์กันไปเลยว่าเธอจะสามารถรักกับผู้ชายได้หรือเปล่าถ้าเธอรักในเขาจริงๆเธอคิดถึงเขาจริงๆเธอรอคอยจริงๆถ้าสุดท้ายแล้วมันจะเป็นผู้ชายคนนี้เธอจะรักได้ไหมเจ้าแม่หนูวาก็ไม่ธรรมดาพิสูจน์เยอะเลยหลายซับหลายซ้อนมากเพื่อจะให้รู้ว่ารักนี้เป็นรักแท้รวมถึงการลบความทรงจำทั้งหมดไม่ให้มีความทรงจำอะไรติดตัวมาเลยให้เหมือนกับการเริ่มต้นรักใหม่อีกครั้งหนึ่งมันก็เลยเหมือนกับการว่าคุณเคยรักกับวาดมาคุณกล้ามาที่จะรอ100 ปีแล้วรักกับคนนี้อีกครั้งหนึ่งแบบเริ่มจากศูนย์ไปจีบเขาใหม่ไปคุยเขาใหม่เราว่านี่คือบททดสอบของเทพเจ้านิวานะแล้วไม่ทำก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวจะมีอันเป็นไปทีนี้จะทำสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยก็ต้องรอดูทีนี้รู้สึกว่าตัวของวีเองเนี่ยที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยวีเนี่ยก็จะมีประวัติเหมือนเป็นโจรนู่นนี่นั่นแล้วรู้สึกว่าเขาอาจจะถูกเข้าใจผิดก็ได้ด้วยความที่เขาเป็นคนดีแล้วเห็นว่าเขาเป็นคนดีมาตลอดเลยนะไม่ว่าจะเป็นช่วยโจรเนาะที่ถูกแทงเนาะขึ้นรถแท็กซี่จังหวะที่เขาไปหยิบกระเป๋าตังค์ติดมา
เราก็ยังไม่รู้ความจริงนะว่าเหตุการณ์นั้นมันคืออะไรเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนโจรขโมยกระเป๋าก็ได้แต่เขาแค่เหมือนไปช่วยจริงๆก็ที่เขาบอกว่าเขาไปช่วยคนหนึ่งที่ถูกไอ้2 คนเนี่ยหาเรื่องแต่ก็เลยหยิบกระเป๋านี้ติดมาด้วยเป็นการจิกไปในตัวถือว่าเป็นผลพลอยได้เขาอาจจะเป็นแบบนั้นเพราะเขาอาจจะเป็นคนที่นิสัยดีหวังดีก็ได้แต่คนอื่นนั้นเข้าใจเขาผิดว่าเขาเป็นโจรเลยโดนคดีฟ้องนู่นนี่นั่นเป็นการฟ้องแบบเข้าใจผิดเพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นโจรจริงๆนั่นคือเรื่องที่1ด้วยความใจดีของเขามันเลยพาภัยมาหาตัวเขาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่2นะฮะรู้สึกว่างั้นการที่เขาได้มาเจอกันมันคือการที่ตัวของซานเองเป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าคุณชอบผู้ชายได้หรือเปล่าด้วยคุณชอบคนตรงหน้าได้จริงๆหรือเปล่าแล้ว3คือคุณช่วยเขาออกจากเรื่องราวไม่ดีต่างๆได้หรือเปล่าเหมือนกับที่เขาเคยช่วยชีวิตคุณเพราะอย่าลืมว่าตอนที่ซานรอดเป็นคนมีพระคุณเนี่ยก็คือการที่ซานมีคุณว่านเนี่ยช่วยไว้เอาเข่งคลุมไว้ถูกปะแล้วก็ปิดฐานะตัวตนเอาไว้ไม่ให้ตำรวจตามเจออันนั้นคือการมีพระคุณที่ได้ช่วยชีวิตคุณไว้ถูกปะมันก็ต้องกลับกันก็คือถ้าคุณอยากทดแทนบุญคุณชาตินี่แหละคุณคือต้องมาช่วยชีวิตของวีให้รอดปลอดภัยก็คือมาทดแทนบุญคุณวีเป็นคนจนคุณก็ต้องทำให้เขามีชีวิตอย่างสุขสบายมากขึ้นมันก็เลยเป็นบททดสอบว่าคุณจะสามารถที่จะช่วยเหลือเขาได้หรือเปล่าช่วยคนนี้หรือเปล่าในเมื่อคุณรู้หมดเลยว่าเขาเป็นทั้งโจรนู่นนี่นั่นไปฟังข้อมูลมาเป็นแบบนี้แถมเป็นผู้ชายด้วยแต่ก็อยากจะบอกอาจัวกงว่าสมรสเท่าเทียมเกิดแล้วนะคะคบรักกันได้ไม่มีปัญหาแต่เข้าใจเราเข้าใจบทของความเขียนบทเหล่าโจกงเป็นแบบนี้เธอเข้าใจไหมคนอายุมา120 ปีเขาอายุมันร้อยกว่าปีเธอคิดว่าเขาจะรับสภาพการเป็นผู้ชายรักกันได้หรอเขาอยู่ในยุคที่แบบไม่ใช่แบบนั้นไม่ได้หรอกแล้วเขาเป็นแบบไม้แก่ดัดหญ้าไปแล้วเขาไม่ใช่คนทันสมัยหรือเปลี่ยนแปลงอะไรแบบนี้นะเขามีชีวิตอยู่100 ปีเพื่อจดจ่อสิ่งเดียวนั่นคือการที่รอคุณวาดให้กลับมาเจอกันใหม่เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้สนใจเรื่องอื่นเลยเขาไม่ได้สนใจหรอกว่าจะรักกันแบบไหนคนอื่นจะเป็นแบบไหนโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนไม่สนใจเพราะฉะนั้นฉันไม่ได้ทันโลกแน่นอนและฉันได้มีความคิดแบบยิ่งคนหัวเก่าหัวโบราณแล้วเขามีความคิดยึดติดแบบนั้นเปลี่ยนไม่ง่ายแต่สุดท้ายแล้วการมาคบกับวีมันไม่ได้มันผิดปกติสิเต่าก็บอกว่านี่คือคนเนี่ยคือวีแน่นอนชอบความที่บอกว่าเป็นแบบเหมือนว่าด้วยนะคนชื่อเหมือนว่าตลกดีผู้หญิงที่แบบว่าเดินมาเจอคนแรกทีนี้วีแน่นอนความพิสูจน์มันคืออะไรมันดันคิดถึงเขาตลอดเวลาเนี่ยสิมันเอาเขาออกจากหัวไม่ได้ภาพมันยังวนเวียนอยู่แบบนั้นคิดถึงกระทั่งว่าไปที่ห้องเขาไปถามว่าเขามีฝาแฝดหรือเปล่าอยู่ในฝันจนไปฝันว่ามีอะไรกับเขาแล้วไอ้ตัวนกมังกรน้อยก็แบบว่าออกฤทธิ์ออกเดชขึ้นมามังกรน้อยออกฤทธิ์ออกเดชเอาเป็นว่าเขาคุยกันในบทเลยซีรีส์แล้วกันว่าเขานกเขาไม่ขันมาแบบ100 ปีด้วยอิลิทของไอหิน5 สีเนี่ยแต่กลับมาขันใหม่เนี่ยเพราะว่าเจอตวีเลยก็แสดงว่าเห็นแบบเราชอบคนเขียนบทมันมีความทะลึ่งนิดนึงแต่ก็แบบมันก็เป็นการบอกได้ว่าเธอนี่แหละคู่เธอรักแท้มันเกิดมาแล้วเธอถึงแบบว่านกเขาถึงทำงานอีกครั้งฟีลลิ่งแบบนั้นซึ่งพอเป็นแบบนั้นเนี่ยก็กลายเป็นว่ามันก็ยิ่งทำให้เขามั่นใจว่าหรือจริงๆแล้วคนนี้คือคู่ของเขาจริงๆแถมเผลอไปจินตนาการเรื่องลามกด้วยกับการมีอะไรกับตัวของวีนะก็เลยรู้สึกว่ายิ่งมั่นใจลึกๆมั่นใจแต่แค่อยากจะแบบไม่อยากรับความจริงว่าตัวว่าที่เขารอคอยจะเป็นผู้ชายแล้วพยายามจะเข้าไปพิสูจน์ให้ได้พาไปลงงิ้วที่เคยเจอกันนะฮะจริงๆอาจจะเป็นหอปุปชาติก็ได้ไม่ใช่ลงงิ้วชาติก่อนเป็นหอปุปชาติผ่านมาอีก50 ปีเป็นลงงิ้วเป็นแบบนั้นก็ไปพิสูจน์สุดท้ายก็ไม่ได้ผลว่าเขาไม่สามารถจะจำอะไรได้แถมเดินเขาต่อกันอีกว่าเป็นผมของเขาไม่รอหรอกรอทำไม100 ปีคนอีก100 ปีอาจจะเปลี่ยนนิสัยไปแล้วก็ได้ทำไมต้องรอคือเขาคิดว่าคนหัวสมัยใหม่ไงถูกต้องเลยนะฮะว่าถ้าเป็นเราจะรอหรอคนหนึ่งแต่คือเขารอเพราะมันมีพลังไงถ้าเขาไม่มีพลังมันก็คือรอไม่ได้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วถูกปะแต่เราจะรอคนหนึ่งเพราะอะไรให้เขากลับมารักกันใหม่ในอีกชาติสมมติว่าพี่แฮมรักกับคนหนึ่งตอนอายุ20แล้วเขาตายตอน20พี่แฮมอาจจะรอเขาจนแก่เท่าเลยก็ได้เผื่อเขาจะกลับมาเกิดใหม่แต่สุดท้ายเราแก่แล้วเขาก็กลับมาเกิดใหม่แล้วในทางที่จำไม่ได้มันไม่ทันที่ความรักมันจะกลับมาเจอกันแบบคลักกันหรอกมันเป็นไปไม่ได้คือตัวละครของวีพยายามจะสื่อสารในสิ่งที่เราคิดว่าสิ่งที่เขาพูดกับตัวซานคือสิ่งที่เหมือนองค์เจ้าแม่หนีวาพูดคือเหมือนกับแบบฝากวีไปบอกให้ซานแล้วกันว่าที่แกรอมาฉันให้พรแกมันก็เยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นที่แกรอมาแกก็ต้องพิสูจน์ตัวเองประมาณหนึ่งมากๆเหมือนกันว่าแกต้องรักคนนี้ได้หรือเปล่าไม่ใช่การที่แกพยายามจะเหมือนกับบอกว่า
ฉันรอแต่ทำไมเธอถึงนึกอะไรไม่ออกคือคำพูดที่ตัวของวีพยายามจะบอกซานนั่นคือแบบว่าเป็นผมคงไม่รอหรอกรอทำไมชอบประโยคที่บอกว่าเวลาเปลี่ยนคนก็เปลี่ยนเราไม่รู้หรอกว่าการรอคอยของเราอ่ะเราจะกลับมาได้รักกันอีกหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเป็นเราคงไม่รอแต่เขาคิดในแบบข้อจำกัดของชีวิตไงว่าชีวิตมันไม่สามารถจะรอคนคนหนึ่งที่ตายกลับมาได้หรอกถูกปะแต่มันก็เป็นการเตือนสติตัวของซานเหมือนกันนะว่าที่เธอรอมาทั้งหมดอ่ะเธอรอแค่จะรักเขาจริงๆหรอเธอรอแค่จะกลับมาคู่กับเขาจริงๆหรอและไอ้100 ปีที่มันผ่านมาเธอได้ทำอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากการรอคอยไหมมันเป็นการตั้งคำถามนะว่าคนเรารอคอยเพื่อคนคนหนึ่งอ่ะมันมีค่าในมุมของคุณก็จริงแต่คุณรอคอยอ่ะคุณยังไม่รู้แล้วปลายทางข้างหน้าจะเป็นอะไรอ่ะคุณอยากจะรอจริงๆหรอมันเป็นเหมือนปรัชญาชีวิตว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องรอคอยในสิ่งที่ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเมื่อไหร่แต่เราสามารถทำวันนี้ให้ดีที่สุดก่อนได้อ่ะในเมื่อจริงๆถึงบอกว่าจริงๆสินแสคนบอกแต่แรกว่าความตายมันเป็นเรื่องปกติที่มันพรากชีวิตคนไปได้เราไม่จำเป็นต้องรอให้เขากลับมาเกิดใหม่เพื่อได้รักกันอีกการทดแทนบุญคุณมันทำได้หลายรูปแบบชีวิตคนมันจากไปแล้วก็คือจากไปแล้วมันดับสูญไปแล้วก็คือดับไปแล้วเราไม่สามารถจะกำหนดกฎเกณฑ์ได้ว่าให้มันอยู่หรือให้มันไปแม้แต่ชีวิตของคนเรามันก็ต้องเกิดแก่เจ็บตายอยู่ดีมันก็คงต้องปรงกับชีวิตซึ่งประโยชน์เนี่ยมันก็จะเกิดในย่าหรือยายขอโทษทีย่าหรือยายของตัววีอีกเหมือนกันที่เขาบอกว่าความตายมันเป็นเรื่องที่ปกติที่ทุกคนต้องเจอไม่ต้องไปคิดมากหรอกอย่าเอาเงินของเธอมาเสียเวลากับย่าเพื่อดูแลย่าเพราะว่าสุดท้ายคนแก่ก็ต้องตายอยู่ดีคือเราสึกว่าประโยคพวกนี้มันประโยคที่ทำให้เห็นคุณค่าของการมีชีวิตแล้วก็ทำให้เห็นว่าจริงๆแล้วอะความตายมันเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งที่ซานกำลังทำอยู่ตอนนี้คือกำลังฝืนความตายเพื่อจะได้เจอคนรักมันก็ต้องมีข้อแลกเปลี่ยนที่หนักอยู่เหมือนกันคือเราจะเห็นว่า EP หน้าเนี่ยตัวเขาจะเด็กลงเร็วขึ้นเรื่อยๆซึ่งมันหมายความว่าอะไรหมายความว่าการที่เขาพลังมันเริ่มเสื่อมลงหมายความว่าตัวของเจ้าแม่หนีวาได้ประทานเด็กคนนี้มาแล้วนั่นคือวีแต่ยูกลับพยายามจะหนีคู่ชะตาของคุณเพราะฉะนั้นพลังยูก็จะหมดลงเรื่อยๆอย่างรวดเร็ววิธีจะซ่อมก็คือต้องอยู่ใกล้คู่ชะตาให้ได้มากที่สุดเราว่าเป็นแบบนั้นนะก็ทำให้ตัวเขาต้องกลับมาใกล้ชิดวีแบบหนีไม่พ้นเพราะฉะนั้นเรื่องราวอ่ะมันก็จะอยู่ประมาณนี้ส่วน EP 1-2ก็คือจะเล่าเรื่องความสัมพันธ์ที่ไปมาตัวของซานเองพยายามจะเข้าหาวีโดยที่ไม่รู้ตัวเหมือนกันว่าเข้าหาเพราะอะไรอะไรเงี้ยอาจจะไปหาชื่อบ้างอยากจะหาวันเกิดบ้างอยากไปตามสืบว่าเขาเป็นใครบ้างอะไรเงี้ยส่วนขณะที่วีเองก็รู้สึกว่าอันนี้มันสนใจฉันหรือเปล่าเนี่ยเจอไปผ่านมาแต่จริงๆลึกๆเราก็สนใจเขาเหมือนกันเราเริ่มรู้สึกดีกับเขารู้สึกว่าลุงคนนี้มันแปลกดีพี่คนนี้มันแปลกดีมันประหลาดดีแต่ก็อยากจะเข้าหาเรื่อยๆแล้วว่าตรงนี้แหละคือสิ่งที่มันไม่จำเป็นต้องนึกถึงอดีตอะไรได้เลยแต่มันคือการที่มันแค่รู้สึกคุ้นเคยกับคนนี้แล้วก็สบายใจที่อยู่กับคนนี้แล้วก็อยากจะเจอเขาแล้วโชคชะตาก็หลีกหนีกันไม่พ้นเพราะฉะนั้นมันคือคำตอบที่ชัดเจนมากเลยว่าเป็นคู่กันโดยที่ไม่ต้องรอเลยว่าเขาจะจำได้หรือจำไม่ได้เพราะชีวิตมันเหมือนกับต้องกลับมาเจอกันในเวลานี้และหนีไม่พ้นด้วยจริงๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแบบสิ่งที่แล้วว่าเรื่องพยายามจะแบบให้เห็นเป็นเหมือนกับแบบอีสเตอร์เอ็กอะว่ามันเป็นแบบนี้แหละเรื่องราวมันเป็นพรหมลิขิตแล้วแต่แค่ตัวละครมันพยายามจะปฏิเสธสิ่งที่มันพยายามจะถูกจัดวางให้เป็นแบบนั้นแค่ตัวละครมันไม่ต้องการให้เป็นแบบนี้เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นตัวละครอย่างวีเรารู้สึกว่าตัวละครที่น่าสนใจมากเรารู้สึกว่าตัวละครที่น่าจะมีอะไรให้เล่นอีกเยอะเลยใน EP ต่อไปเรายังไม่รู้ประวัติภูมิหลังเขาเลยว่าแบ็คกราวด์เขาเป็นคนยังไงนะส่วนตัวละครอื่นนะด้วยความที่เรื่องเป็นแบบเนี้ย100 ปีมันเกิดอะไรขึ้นเยอะมากมันมีคนที่อยากได้สมบัติอะไรต่างๆเยอะมากแม้จะเก็บในห้องลับมันก็ต้องอยากได้เพราะฉะนั้นน่ะเราว่าเรื่องมันโคตรเข้มข้นเลยแล้วมันจะสนุกต่อไปด้วยคือมันแบบมันมีเงื่อนไขในชีวิตเยอะอะพอเรามีเงื่อนไขในชีวิตเยอะมีคนจับจ้องเราเยอะมันยิ่งมีเรื่องให้เล่นได้เยอะเลยบอกเรื่องนี้โคตรสนุกมันแบบมันมีช็อตให้เราต้องลุ้นต้องติดตามต้องสนุกไปกับมันตลอดเวลาอะไรเงี้ยแถมใส่ความวายออกมาได้ลงตัวด้วยนะไม่ได้เยอะไม่ได้ล้นเลยจนเกินไปแม้ EP 1จะแบบส่งฉากเลิฟซีนมาเลยก็ตามแต่รู้สึกว่าเขาใส่มาได้แบบตัวละครค่อยๆรู้สึกดีอะรู้สึกชอบแล้วก็ใส่ให้ตัวละครแบบบีอะรักผู้ชายผู้หญิงก็ได้เพราะคุยกับย่าแล้วว่ารักคนไหนก็ได้ย่าบอกผู้ชายผู้หญิงเอามาเถอะขอเป็นแฟนลูกดูแลลูกก็พอประมาณนี้ถูกปะคนที่ย่านึกถึงว่าเคยช่วยชีวิตย่าไว้เป็นหนุ่มหล่อเลยในที่เคยช่วยชีวิตล่าก็อาจจะเป็นอาซานก็ได้นั้นที่ช่วยชีวิตไว้อะไรเงี้ยทีนี้ตัวของผู้ร้ายที่เข้ามาบุกบ้านแล้วก็น่าจะยังไม่รู้ว่าใครยังรู้แหละว่าใครสั่งมาแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนบอกว่าคนไม่อยู่บ้านแล้วหรือเขาแค่มาส่องเพราะว่าจะเห็นว่าเขามีสงสัยส่องไปเยอะเหมือนกันการที่เขามาจับตัวของวีไปรอบก่อนเนี่ยเพื่อจะทำร้ายเนี่ยเพื่อจะ
อย่างน้อยๆเนี่ยเหมือนถูกวางแผนมาแล้วให้ฟันให้โดนให้ได้เพื่อจะได้ถ่ายวิดีโอมาเก็บว่าตกลงแล้วอะรักษาร่างกายได้จริงหรือเปล่าจุดประสงค์มาไม่ได้ต้องการจะขโมยอะไรเลยแค่ต้องการฟันให้เลือดออกให้ได้สักแผลหนึ่งเพื่อจะได้ดูว่าแผลจะสนิทไหมเป็นการพิสูจน์ว่าหินพลังมีจริงและพลังอยู่กับตัวของสารจริงคนแบบนี้มีอยู่จริงนั่นน่ะอันนี้คือสิ่งที่แบบเรามองว่าตัวร้ายพยายามจะตั้งวางแผนแต่แค่คนที่เอื้อเปิดทางให้คนร้ายเข้ามาเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นสุชาติหรือเปล่าเธอคิดว่าสมบัติของโจกูสมบัติอากงเยอะอะถ้าเป็นเขาของทั้งตลาดใครก็อยากได้เงินน่ะมันต้องมีลูกหลานไม่หวังดีอยู่แล้วอะเป็นธรรมดาโอเคอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นตลอด2 EP นะครับผมว่าตอนนี้ก็คือเรื่องของการที่ตัวละครยังเข้าใจผิดกันอยู่แต่ก็ถูกวางไว้แล้วเป็นคู่พรหมลิขิตกันแล้วตัวร้ายก็เริ่มเปิดตัวมาแล้วมีตัวละครใหม่เกิดขึ้นมาแล้วนะก็ต้องรอติดตามว่าเรื่องอ่ะมันจะเข้มข้นขึ้นแค่ไหนทีนี้กลับมาพูดถึงการพูดถึงชมนักแสดงกันบ้างตัวต้าอู่กับตัวออฟโรดเนี่ยบอกเลยว่าเล่นดีมากๆเล่นดีขึ้นเยอะมากคือรู้สึกว่าเขาเล่นเป็นธรรมชาติขึ้นเล่นเป็นตัวละครมากขึ้นเขาไม่ได้มีดีแค่ร้องเพลงแล้วแต่เขามีดีทางการศาสตร์การแสดงด้วยพี่แอมเคยพูดกับเขาในรักไม่รู้ภาษาไปว่าออฟโรดมีเสน่ห์ของความที่เป็นความแบบสดใสมากๆเป็น energy ที่ดูเด็กมากๆดูเป็นธรรมชาติมากๆแต่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยเขาเล่นเก่งขึ้นเยอะเลยอ่ะมันเป็นความธรรมชาติที่เป็นตัวละครอ่ะคือตอนรักไม่รู้ภาษามันเหมือนเป็นความเป็นธรรมชาติที่เป็นตัวเขาแต่อันนี้มันเป็นธรรมชาติที่เป็นตัวละครมันเหมือนแบบ energy ของความน่ารักของออฟโรดยังอยู่นะยังยิ้มและน่ารักโลกสดใสอยู่เหมือนเดิมเขาเป็นคนที่รู้สึกว่าดูไปดูมาดูมุมไหนก็ดูน่ารักเป็นแบบมีความเอ็นดูเขาอะมันเหมือนเป็นเสน่ห์ที่ถูกดึงให้รู้สึกว่าคนต้องเอ็นดูเขาแต่ความเอ็นดูเขาเนี่ยพอมาอยู่ในบทของวีอะมันดูเป็นความเอ็นดูที่เขาเป็นผู้ใหญ่ขึ้นเขานิ่งขึ้นเขาดูสงบขึ้นรวมถึงเขาจะโตขึ้นด้วยด้วยซ้ำมั้งความเป็นมัสคูลีนกล้ามเกิ้มมาโหเป็นแบบฉากอาบน้ำนี่คือแบบกล้ามเป็นมัดเลยแต่รู้สึกคือแบบมันดูเขาโตขึ้นมากกว่าแต่เป็นความโตที่รู้สึกแบบเป็นความโตที่ยังคีปความสดใสของตัวละครได้อยู่รู้สึกว่าตรงนี้คือการดีไซน์ตัวละครมาเล่นออกมาได้แบบดีอะละเอียดเล่นออกมาได้น่ารักเล่นออกมาได้เก่งส่วนต้าอู๋บอกเลยบทมันยากนะในการที่จะแบบเล่นหลายๆอย่างจริงๆต้องชมน้องคนที่เป็นน้องตัวเล็กด้วยตอนกลับเป็นร่างเด็กเนาะคือพอมีเด็กเข้ามาร่วมบทด้วยอ่ะมันก็ทำให้งานมันยากขึ้นไปอีกต้องชมว่าเด็กก็เล่นได้ดีมากๆและส่งพลังถึงอย่างเช่นตอนที่แบบเดินไปแบบว่าฉันขอวันเกิดเธออย่างเงี้ยคือก็เข้ากับบทกับพี่ออฟโรดคือมันไม่ได้ง่ายนะออฟโรดก็ต้องมองว่าเด็กคนเนี้ยคือเด็กจริงๆส่วนเด็กคือบอกว่าฉันน่ะไม่ได้เด็กนะเว้ยฉันแก่เป็น100 ปีแล้วเว้ยฟีลลิ่งแบบนั้นซึ่งต้องชมทั้งน้องๆด้วยที่เล่นกันรวมถึงเด็กๆด้วยคือเล่นกันแบบเก่งอ่ะเล่นกันดีส่วนต้าอู๋ว่าบอกว่าตัวเขาเล่นแบบคือในนักรู้ภาษาเขาจะดูความนิ่งๆแบบนี้อยู่แล้วบทแบบนี้แหละนิ่งๆแต่คืออันนี้เป็นความนิ่งที่แบบมันมีความแบบคนแก่ๆอ่ะคือมันสวมความเป็นลุงได้ดีคือเรารู้สึกว่าเราดูไปรู้สึกว่าเราเชื่อว่าเขาเป็นลุงแก่ๆคนหนึ่งจริงๆมีความเป็นอากงอากงจริงๆที่รู้สึกแบบมันมีความเป็นคนแก่จริตคนแก่พวกนี้ดีกว่าซึ่งต้องบอกว่าตัวของต้าอู๋ทำได้ดีนะมันมีความจริตคนแก่เยอะมากคือมันไม่ค่อยมีความเป็นวัยรุ่นเลยรู้สึกว่าเล่นเป็นคนแก่ได้แบบได้เนียบมากๆจริงๆอันนี้ก็ต้องแบบรู้สึกว่าชมมากๆเหมือนกันรู้สึกว่าเราไม่เชื่อเราจากตอนที่เราดูเราไม่รู้ภาษาเราก็เห็นแบบประมาณนึงซึ่งมันก็มีความเป็นตัวเขาแม้มันอาจจะไม่ใช่เป็นตัวเขาที่alert แต่เป็นตัวเขาในบทของความนิ่งๆแต่อันนี้มันเป็นความนิ่งที่ดูผู้ใหญ่ขึ้นดูนิ่งที่สุขุมขึ้นดูนิ่งที่แบบดูนิ่งที่ตัวละครคนที่แก่กว่าเขาทุกคนต้องดูเด็กกว่าเขาอ่ะเขาทำได้อ่ะมันไม่ธรรมดานะเว้ยมันเก่งนะยากนะสำหรับเราโอ้เล่นเราเชื่อก็ถือว่าแบบโอ้เก่งมากคือพัฒนาฝีมือขึ้นมาเยอะมากๆรวมถึงตัวละครแวดล้อมอื่นก็คือเล่นกันดีเล่นกันสนุกสนานเล่นกันแบบว่ารู้สึกคือเล่นกันได้แบบเป็นธรรมชาติทุกตัวละครเลยแซวกันนู่นนี่กันโดยเฉพาะบทของจูกับเต่าเป็นบทที่น่ารักมากๆนะจูคือแบบว่าแบบเป็นเหมือนเด็กสอนรู้สอนเห็นแต่ก็เล่นออกมาได้น่ารักและน่าเอ็นดูไม่ได้รู้สึกว่าน่ารำคาญที่จะอยากจะด่าจูจังเลยอะไรเงี้ยก็คิดว่าโอเคถือว่าเป็นการพัฒนาการแสดงของน้องๆที่แบบยกระดับขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งถือว่าเก่งขึ้นมากๆนะครับทั้ง2 คนเลยทีนี้เพลงประกอบตอนที่เราได้ยินตอนเพลงประกอบตอนแรกๆเนี่ยรู้สึกว่าเราฟังแล้วมันไม่ค่อยเพราะเราไม่ค่อยชอบเราฟังแล้วแบบฟังหลายรอบกว่าจะเพราะอะไรเงี้ยแต่พอมันประกอบภาพซีรีส์จริงๆแล้วอ่ะมันกลับดีว่ะมันกลับเข้ากันอ่ะคือเพลงมันเข้ากับจังหวะของซีรีส์มากๆมันแบบเป็นไวฟ์เดียวกันรู้สึกว่ามันแบบเจ๋งดีก็ตอนแรกคิดว่าเป็นฟังโดดๆมันดูไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะแต่พอมันอยู่กับซีรีส์มันแบบเสริมซีรีส์งั้นก็ถือว่าเป็นออริจินอลซาวด์แทร็กที่ดีนะเพราะออริจินอลซาวด์แทร็กที่ดีมันไม่ใช่ฟังแล้วเพราะ
อย่างเดียวแต่มันจะต้องเสริมให้ซีรีส์มันดูเด่นขึ้นมาด้วยซึ่งอันเนี้ยมันเหมาะกับการที่ใช้เพลงนี้จริงๆในแต่ละฉากมันแบบโหฉากตกลงมาผ้าคลุมแดงแล้วเพลงนี้ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเตรียมฝันแล้วนึกถึงเขาตลอดเวลาแล้วเพลงนี้ขึ้นมันคือแบบมันแบบลงตัวรู้สึกว่าชอบเพลงมันเข้ามากๆมันเหมาะมากๆส่วนในความบังเอิญเขาไม่อยู่จริงนะเดี๋ยวเขาบังเอิญเจอกันตลอดเวลานู่นนี่นั่นเนาะสองคนเนี้ยดวงเขาผูกกันไว้ไงเขาต้องได้เจอกันอยู่แล้วมันเหลือรับสภาพแค่ว่าชอบผู้ชายได้หรือเปล่าแค่นั้นเองตัวนี้ก็ต้องยากหน่อยก็ทำใจหน่อยในวัยแบบเขาเนาะ120 ปีอ่ะมันคงจะรักผู้ชายยากประมาณนึงแหละไม่ได้อยู่ดีจะมารักได้แต่สุดท้ายแล้วความรักมันชนะทุกสิ่งจริงๆมันก็ต้องแบบต้องยอมให้สุดท้ายแล้วอ่ะฉันก็ต้องรักผู้ชายได้อะไรเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้บอกแล้วแต่งงานได้สมรสเท่าเทียมมีไม่เป็นปัญหาทีนี้มาเดาเรื่องกันดีกว่าว่าเรื่องเราจะเป็นยังไงจริงจะเดาเรื่องรู้สึกว่าต้องชมเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องนอกจากบทแล้วอะโปรดักชันดีภาพสวยนะครับผมดูแล้วมันเพลินตาแล้วมันก็สนุกดีตัวละครก็แบบโดดเด่นคับข้างกันหลายคนมากอะไรเงี้ยทีนี้มาดูเรื่องการเดาเนื้อเรื่องบ้างเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงต่อไปล่ะฮะคือรู้สึกว่าองค์เทพหนีวาเนี่ยเป็นองค์เทพที่น่าจะประทานพรให้กับหินจริงๆแต่คอนดิชันของการใช้หินเงื่อนไขเนี่ยมันต้องแบบอยู่ต่อหน้าเทพและต้องแบบว่าสวดมนต์หรือเปล่าเราเลยคิดว่าถ้าคนรายได้ไปมันอาจจะเหมือนหัวล้านได้หวีคือเอาไปก็ใช้ไม่เป็นแค่อยากได้ไปก่อนแต่ไอความอยากได้ของคนนี่แหละคือความน่ากลัวที่สุดเพราะความอยากได้ของคนมันคือความที่ถ้ายังไม่ได้ฉันต้องได้ไงถ้าได้ไปแล้วมันค่อยคิดแต่มันยังไม่ได้มันก็ต้องได้มันเป็นอะไรที่มันเครียดมากๆเพราะฉะนั้นความต้องการของคนคือสิ่งที่น่ากลัวในซีรีส์เรื่องนี้แล้วคิดว่าเดี๋ยวต่อไปไอ้ตัวผู้ร้ายมันจะเริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นจนตัวของซานเองก็อาจจะรับมือไม่อยู่เหมือนในวันนี้ก็ได้ทีนี้ตัวละครอื่นๆเรารู้สึกว่าเขามีหน้าที่ของเขาในที่จะเข้ามาอยู่ในบทของแต่ละคนเพราะฉะนั้นเราคิดว่าเป็นคนไหนในเรื่องเนี้ยก็มีความสำคัญหมดแต่แค่จำความสำคัญในโมเมนต์หรือบริบทแบบไหนเท่านั้นเองทีนี้ถ้าจะเดาเรื่องต่อไปเราคิดว่าที่เดาแล้วแหละคงมีตัวร้ายฝั่งเนี้ยที่ต้องการหินแล้วก็มีทั้งลูกหลานในตระกูลที่ต้องการสมบัติงั้นการเร่งให้เรากงตายเป็นเรื่องที่แบบทุกคนอยากให้เป็นเพราะอีก2 เดือนก็จะตายแล้วไม่อยากให้เจอคุณว่าไม่อยากให้เจอคุณวีเลยเด็ดขาดอะไรเงี้ยงั้นตรงเนี้ยก็คือสิ่งที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปรวมถึงการที่ว่าตัวละครมันตัวอย่างคือเขาจะเด็กลงก็ต้องมีความรักที่มันแนบเนื้อแนบชิดแนบตัวมากขึ้นเพื่อให้ตัวเองมันหายจากสิ่งนี้เนาะก็ต้องรอดูว่าอาการของความเป็นเด็กมันจะหายไปได้ยังไงมันต้องการใช้แบบว่ามีอะไรกับคนที่ตัวเองชอบหรือเปล่าหรือต้องอยู่กับคนที่เราชอบให้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็โดยรวมแล้วจริงๆเรื่องมันเล่าตรงไปตรงมาแล้วว่าทุกคนดูก็รู้แหละว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปมันเดาไม่ยากมันพอจะเดาได้แหละว่าภาพใหญ่มันจะเป็นประมาณไหนแต่เรื่องดีเทลอาจจะเดายากนิดนึงว่าตกลงแล้วเนี่ยรายละเอียดของสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปมันแบบเป็นยังไงมันบอกไม่ได้เพราะว่ามันสามารถที่จะเขียนได้ในหลายรูปแบบมากๆโลกแต่ละโลกที่จะเกิดขึ้นต่อไปกับตัวของอาซาอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรเข้ามาอีกไหมจะเจ็บอะไรตรงไหนอีกไหมมันเดาไม่ได้รายละเอียดมันเดาไม่ได้หรือโลกของไอ้คนที่กำลังจะตายคนนั้นที่มาเอาสมบัติเนี่ยจะมาเอาหินได้เนี่ยจะเป็นยังไงมันจะใกล้ตายแค่ไหนมันบอกไม่ได้แต่มันบอกภาพใหญ่ได้ว่ายังไงก็ต้องหนีไม่พ้นเนี่ยความแซ่บของการตามหาหินความแซ่บของการที่แย่งสมบัติกันในตระกูลมันฟีลลิ่งแบบดูไปเหมือนที่บอกไปเหมือนคล้ายๆเนี่ยเรือนใหม่มัจจุราชนู่นนี่นั่นแหละเดี๋ยวมันจะต้องมีคนมีพลังเหมือนกันด้วยมาสู้ไม่ใช่แค่คนนี้มีพลังแน่นอนมันต้องมีคนอื่นมีพลังหรือถ้าไม่มีพลังก็ต้องแบบมีอิทธิพลมากที่อยากได้พลังนี้ไปอะไรเงี้ยและระหว่างนั้นก็ต้องเป็นการพิสูจน์ความรักของ2 คนไปในตัวด้วยระหว่างที่ต้องปกป้องความเป็นส่วนตัวของตัวเองก็ต้องมีพาร์ทของการที่ต้องแบบว่าปกป้องหินแล้วก็ต้องแบบว่าปกป้องคนรักแล้วก็ต้องรักกับคนรักให้ได้ก่อนถึงวัน15 เดือนที่3ด้วยโอ้โหแบบเนื้อหามันเยอะมันแน่นสิ่งที่ต้องทำมันเยอะผมคิดว่า10 ตอนเนี่ยกำลังพอดีนี่ผ่านไป2 ตอนแล้วเลย5 สัปดาห์ก็กำลังกรุบกริบนะฮะกำลังรู้สึกว่าดูแล้วนะกำลังสนุกแล้วก็เล่าเรื่องได้ลงตัวก็ต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับกับปาฏิหาริย์รัก100 ปีทีนี้ต้องพูดถึงซีนที่ชอบนะครับผมเบสซีนของซีรีส์เนาะก็คือจริงๆเบสซีนเรารวบไป2 EP แล้วกันนะจริงๆชอบซีนที่เขาเจอกันในโรงนิ้วครับแล้วมีการพูดคุยกันและถกเถียงกันเรื่องของเวลา
อันนั้นเป็นซีนนึงที่ชอบเหมือนกันนะว่าจริงๆแล้วเหมือนกับว่าเอาคนตายมาขายคนเป็นชอบประโยคนี้มากแล้วรู้สึกว่าตัวออฟโรดพูดได้เข้าปากมากพูดได้เหมือนกับแบบเราเข้าใจแล้วมันแบบสะกิดมันแบบใช่อ่ะคือด้วยความที่เขาคิดแบบนั้นเพราะอะไรเพราะเขาเพิ่งฟังคุณย่ามาคุณย่าบอกเขาว่าอะไรบอกว่าอย่าเอาเงินของลูกมันลงกับย่าเลยมันความตายเป็นเรื่องปกติเพราะเขามีความคิดแบบเนี้ยเขาจะรู้สึกว่าเขาปลงกับเรื่องความตายได้ประมาณนึงเหมือนกันงั้นเขาเลยรู้สึกว่าความตายการแยกจากเป็นเรื่องปกติเขาอยู่กับคนเขาอยู่กับแบบโดยไม่มีพ่อมีแม่มาถูกไหมเขาต้องเข้าใจเรื่องนี้ว่าเขาอยู่ด้วยความแบบอโลนอ่ะคนเดียวอ่ะเขาเลยไม่เชื่อหรอกว่าใครจะอยู่กับเขาไปตลอดเขาไม่เชื่อหรอกว่าความจริงความตลอดไปมีอยู่จริงมันไม่มีมันไม่มีใครอยู่เขาไปได้ตลอดเพราะฉะนั้นพอเขาไม่เชื่อเรื่องนี้เขาเลยไม่เชื่อเรื่องของการรอคอยใครสักคนหนึ่งแต่เขาเชื่อเรื่องของการทำวันนี้ให้ดีที่สุดเพราะฉะนั้นมันเลยบอกได้ว่าเขาเลยไม่โอเคมากๆเลยถ้าใครคนหนึ่งจะเอาเวลามาแลกให้เขาเพื่อรอคอยเขาถึงบอกประโยชน์นึงที่บอกว่าถ้าเขาเป็นผู้หญิงคนนั้นเขาก็ไม่โอเคเหมือนกันที่ใครจะยอมแลกชีวิตหรือแลกความทรมานเพื่อรอเขา100 ปีโดยที่ไม่รู้เลยว่า100 ปีผ่านไปจะได้รักกันหรือเปล่าเราไม่อยากจะเอาเวลามาแลกเราไม่อยากจะเอาคนตายมาแลกกับเวลาซึ่งประโยชน์นี้มันใช่มากเหมือนกับตอนปัจจุบันเนี่ยคนเราบางทีนะบางทีพ่อแม่บางทีไม่อยากให้เรายื้อชีวิตเขาแล้วอะบางทีเขาป่วยอะไรเป็นหนักมากแต่เราก็ยอมเสียเป็นหลายแสนหลายล้านเพื่อจะแบบต้องยื้อชีวิตเขาให้ได้เพื่ออยู่กับเขาแค่อีกเพิ่มขึ้นอีกสัก2 วัน3 วันหรือเราจัดงานศพด้วยเงินก้อนใหญ่มหึมามากเลยเพื่อเป็นเกียรติคนตายโดยที่เขาได้จากโลกนี้ไปแล้วอะโดยที่เราไม่รู้ว่าเงินก้อนนั้นมันทำให้เราลำบากหรือเปล่าถ้าไม่ลำบากไม่เป็นไรแต่มันทำให้เราสูญเสียอะไรไปหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องคิดเนาะรู้สึกว่ามันมีอีกหลายอย่างที่เขาจะพูดถึงว่าคนตายขายคนเป็นบางทีคนที่ตายไปแล้วเขาอาจจะไม่ได้หวังให้มันเกิดสิ่งนั้นก็ได้แต่คุณได้ทำไปด้วยมุมมองของคุณเองถ้าคุณถามวาดตอนที่วาดก่อนตายวาดอยากให้ผมรอ100 ปีไหมว่าจะตอบก็ได้ว่าไม่ต้องแต่คุณรอทำไมแต่คุณกลับคิดว่าในมุมของคุณว่านี่คือพิสูจน์ว่าฉันรักคุณจริงๆฉันอยากจะชดใช้คุณทำไมถึงต้องเอาสิ่งที่ตัวเองตั้งแล้วอยากจะให้เป็นอยากจะให้มีมาเป็นสิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วบังคับว่าทุกคนต้องคิดเหมือนคุณอันนี้คือสิ่งที่เรื่องพยายามจะบอกเพราะฉะนั้นเรากำลังบอกว่าสิ่งที่เจ้าแม่หนีวาจะให้มามันไม่ใช่การให้คุณกลับมารักแท้แฮปปี้เอนดิ้งเหมือนแบบตามที่ฉันต้องการไม่นี่แหละคือบทพิสูจน์ว่าคุณต้องรักเขาให้ได้ใหม่จากเริ่มจากศูนย์นี่คือบททดสอบอย่างหนึ่งเพราะนั่นคือการให้เขาจำไม่ได้ทำให้การที่มันต้องเป็นผู้ชายเพราะแบบนี้แหละเพราะแบบที่ว่าทุกอย่างมันไม่ง่ายถ้ามันง่ายมันจะเหมือนกับสิ่งที่คุณรอคอยมันได้สมความปรารถนาคุณแล้วเข้าใจคุณรอคอยด้วยความลำบาก100 ปีแต่มันคือความต้องการของคุณเองนะมันคือการที่คุณต้องการโดยคุณไม่เคยถามเขาเลยว่าอีกฝ่ายต้องการแบบนั้นหรือเปล่าฉะนั้นนี่แหละคือบททดสอบของคุณเราเลยชอบซีนนี้มากๆอีกซีนนึงคือซีนที่ตอนใกล้จบของ EP 2ที่โดนตวาดขึ้นเสียงใส่ซีนนั้นเป็นซีนที่รู้สึกว่าออฟโรดแสดงเก่งขึ้นเยอะมากคือเขาแสดงแบบว่าแบบจากตาที่สดใสแล้วก็อยู่ดีโดนดุแล้วก็เริ่มเปลี่ยนเริ่มโมโหแล้วฉันซื้อผลไม้ไม่เธอนะฉันโกรธคือรู้สึกว่าเขาเป็นการทวิสต์อารมณ์ได้เร็วมากๆแล้วมันเป็นเสน่ห์ของเขาที่การแสดงของเขาเป็นความเป็นธรรมชาติสูงด้วยมันทำให้รู้สึกว่าโหน้องเล่นดีขึ้นเยอะเลยอะน้องเล่นการไต่อารมณ์ได้เก่งขึ้นเยอะเล่นตากระตุกเก่งเล่นแบบกำลังแฮปปี้อยู่ดีก็โดนกระชากอารมณ์กลับมาเป็นแบบโมโหอีกแล้วอะไรเงี้ยโกรธอีกแล้วอย่างเงี้ยซึ่งแบบสุดว่าแล้วขณะที่ตัวต้าอู๋เองก็เล่นดีที่แบบว่าใส่อารมณ์ได้เต็มที่มาแล้วส่งไปถึงไงแล้วน้องก็เล่นแบบกลัวเลยแล้วก็ตกเลยรู้สึกว่าเป็นอีกซีนนึงที่รู้สึกว่าโอ้ทำได้ดีแล้วมันเป็นซีนที่เหมือนกับว่ามันเป็นการขายอารมณ์ของ2 คนนี้ด้วยไม่พอมันไม่ใช่แค่ขายอารมณ์อย่างเดียวมันพูดถึงแบบมันเหมือนแบบฉันพยายามทำดีที่สุดแล้วแต่เธอยังไม่เห็นคุณค่าของฉันเลยฉันต้องให้คุณพูดอะไรอีกอ่ะฉันอุตส่าห์แบบทำดีแล้วนะฉันอุตส่าห์ทำอยากจะมาหาคุณด้วยความรักแล้วแต่คุณแบบกับผลักใส่ฉันนะมันฟีลลิ่งแบบนั้นแหละก็คือแบบว่าก็เลยแบบน้องเล่นดีจริงๆอะไรเงี้ยตรงนี้ก็แบบว่าก็แบบตอนนั้นในใจนะตอนที่รีแอคก็คือแบบว่างอนไปเลยลูกงอนไปเลยให้เขาเข้ามาง้อให้เขาแบบแดมเนี่ยต้องมาง้อเราอะไรอย่างงี้ต้องรอดู EP หน้าเขาจะง้อแบบไหนก็ถือว่าเป็น2 EP เป็น2 ฉากที่แบบว่าชอบที่เหลือก็เป็นพวกแบบตลกอะไรเงี้ยแล้วว่าความขำก็มีนะคือรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่ตอนแรกขายขำขายความสดใสของน้องดูล่าเริงดูเป็นความรักสดใสหลังกลางเรื่องเริ่มอะไรเริ่มอึมครึมแล้วเริ่มดราม่าแล้วความนี้เริ่มแบบว่ามีผู้ร้ายมาอีกเริ่มแบบมันแบบครบรสไม่ดูไม่ได้จริงคือแบบสไตล์ช่องวันน่ะทำอะไรแบบนี้เก่งคือมันความเป็นละครผสมกับความเป็นวายได้ลงตัวมากมันดูแบบว่ามันให้ลุ้นได้ติดตามได้น่าติดตามก็อย่าลืมไปติดตามกันแล้วกันนะพูดเลยว่าพลาดไม่ได้เรื่องนี้มันแซ่บทุกตอนแน่นอนหวังทีมนี้เขาแซ่บอยู่แล้วนะครับผมคิดว่ามันมีอะไรที่เราแบบลุ้นอีกเยอะรวมถึงอาจจะมีอะไรที่เราเดาทางไม่ถูกก็ได้นะมันเหมือนเดาจะถูกแล้วแต่อาจจะโดนพลิกอีกทีหนึ่งก็ได้ให้เราเดาไม่ถูก
ไอฉากเนี่ยไม่พูดไม่ได้เลิฟซีนโอ้โหตอนแบบฝันยังขนาดนี้เธอรอดูของจริงมันจะขนาดไหนขนาดเลิฟซีนยังแซ่บขนาดนี้คือแบบเล่นกันแบบเธอแซ่บมากแล้วคือแบบไปได้ไกลมากอะความรู้สึกคือแบบกล้ามชนกล้ามคือแบบเล่นกันดีมากแล้วคือน้องแบบเล่นกันแบบด้วยอารมณ์เดียอินเนอร์ตัวละครที่คิดถึงกันมากๆอะคือแบบคือเล่นดีอะคือแบบคนขนาดถึงแก้วตกแล้วก็คือแบบฝันเปียกไปเลยจ้ะอากงถือว่าดูแล้วเรื่องนี้ก็สนุกแหละสำหรับพี่แฮมก็ถือว่าชอบเลยอยากดูจนจบนะฮะโอเคก็น่าจะประมาณนี้นะฮะเรื่องของการรีแคปเนาะรวมถึงการที่อยากจะพูดว่าต้องแบบอยากจะชมเยอะๆเลยว่าตัวซีรีส์ทำถึงคือมันมีความเหมือนทะเยอทะยานบางอย่างแต่เขาก็ไปได้ถึงจริงๆอะไรเงี้ยคือมันไม่ได้ง่ายที่อยู่ดีว่าจะแบบว่าทำเรื่องเกี่ยวกับแบบแฟนตาซีแบบนี้ในเวอร์ชันของวายไทยเอาจริงๆนะนี่แค่จะเป็นวายเรื่องแบบเรื่องที่แบบที่มีความแบบใส่เป็นอะไรแบบเนี้ยเกี่ยวกับเวลารอคอยเป็นอมตะถ้าไม่ใช่แวมไพร์ก็มีแค่เรื่องเนี้ยเรื่องแรกส่วนเรารู้สึกว่าเขากล้าดีนะที่จะลองฉีกออกไปแล้วเป็นการกล้าแบบที่แบบมันทำให้คนไม่ได้น่าเบื่อเพราะรู้สึกว่าคนได้ดูแล้วเหมือนฟีลลิ่งเหมือนเราได้เจอในงานของประเทศอื่นมาแล้วแต่แค่มันอยู่ในบริบทของวายเท่านั้นเองรู้สึกว่าตรงนี้คือแบบอยากจะชมทีมงานว่าคือเข้าใจบทของความเป็นวายได้ดีมากๆแล้วเข้าใจว่าต้องขยี้ตรงไหนต้องกระตุ้นตรงไหนอะไรเงี้ยพูดเลยว่าสาววายดูกันก็ตายอ่ะนี่ขนาดเราดูยังรู้สึกว่าตอนที่รีแอคชั่นไปยังรู้สึกว่าตายเลยคือแบบมันดีไปหมดมันแบบเขินมันแบบน้อยอ่ะเวลาเจอพวกเขาอะไรเงี้ยคือแบบบทมันเขียนดีหรือคำพูดบางคำพูดอ่ะคำพูดของการต่างวัยกันอ่ะหรือความเข้าใจผิดกันแล้วกันอ่ะบางทีมันก็ไม่กลายเป็นความหวานเลยที่มันน่ารักได้นะซึ่งรู้สึกว่าการดีไซน์คำพูดคำจาอะไรต่างๆคือแบบมันถูกคิดมาหมดแล้วมันแบบมันเลิศอ่ะเขาเขียนหมดแล้วว่าเดี๋ยวเธอต้องนึกแบบนี้แหละเดี๋ยวเธอต้องสงสัยแบบนี้เดี๋ยวเธอต้องแบบนี้เดี๋ยวเธอต้องแบบรักกันแบบนี้ก่อนแล้วก็ต้องมาแยกกันใหม่มันแบบถูกวางโดยความที่แบบว่าใช้ธีมของการที่แบบว่าเล่นแร่แปรธาตุไซไฟมีความเป็นแบบว่าหินวิเศษคือแบบเหมือนคล้ายๆคำฟังคุณชายอ่ะภาพของแบบการแย่งกันนู่นนี่นั่นอยากจะเป็นเจ้าของตระกูลใหญ่อะไรเงี้ยแย่งกันเป็นภาพเปลือกนอกแต่ความรักอะก็คือเป็นแบบเป็นสิ่งที่มันถูกแบบเหมือนความรักของคนสองคนที่มีอุปสรรคต่างๆนานารายล้อมอะคือเขาก็คล้ายๆกับเรื่องนี้แหละคือความรักของคนสองคนแต่อุปสรรคอะไรต่างๆรายล้อมไปหมดเลยแต่ไม่รู้ว่าต้องยังไงกันแน่เฉยๆโอเคก็ประมาณนี้ครับผมกับการรีแคปนะครับ EP 1 EP 2ของ Century of Love รักปาฏิหาริย์รัก100 ปีหวังว่าทุกคนที่มาดูรีแคปอันนี้ก็ไปติดตามกันเรียบร้อยแล้วนะฮะจาก Netflix เนาะย้อนหลังได้นะครับส่วนแฟนต่างชาติไม่แน่ใจว่าอินเตอร์แฟนดูยังไงแต่รู้สึกว่าโอเคถ้าทุกคนดูได้ใน Netflix ก็หวังว่าทุกคนจะได้ดูมาแล้วค่อยมาฟังรีแคปนี้นะครับโอเคงั้นก็ประมาณนี้ขอบคุณอีกครั้งติดตามต่อสัปดาห์หน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter และก็ Facebook วันนี้พี่แฮมไปก่อนนะครับบ๊ายบาย